ไม่อยู่ก็ขาดอะไรแหกปากขนาดนั้นไม่อยู่อ้าวอ้าวอยู่ครับตัวเดียวกันหรือเปล่าจะเอาคันไหนขึ้นก่อนทีนี้พวกผมจะเล่นเองละโอเคเล่นไปเล่นไปสองคนเล่นไปใครเกี่ยวให้ก๊อฟเกี่ยวก๊อฟเกี่ยวขนาดขึ้นให้เขาอัดดีกว่าเพราะไม่แน่กลัวมันเป็นตัวเดียวกันมึงออกปะเป็นไปไม่ได้เราตัวเดียวกันเลยคนละตัวกันคนละตัวอยู่แล้วสายหน้าสายหน้าสายดินเอาขึ้นหน่อยสายดินปั่นสายดินเอาขึ้นเคลียร์สายดินหน่อยเจอมึงจะเกี่ยวมึงจะทำอะไรเอาเล็กเอาขึ้นแล้วกูเกี่ยวเป็นนะงั้นเองอ่ะเนี่ยสายดินอันนี้เอาขึ้นก่อนอันนี้เอาขึ้นอันนั้นฝ่ายลอยแล้วเนี่ยเอาขึ้นอีกหน่อยฟาดตะกั่วขึ้นมาไอ้ห่ามันก้อนวันนี้ให้โชมกินมั้วนี่เป็นกูนี่ปลาหมึกอยู่นี่ไงเอาแล้วพี่ใหญ่เล่นอีกแล้วแต่เป็นคันของผมนะคราวที่แล้วผมเล่นคันพี่ใหญ่หลุดไปเดินไฟแต่เอ็มว่ากำลังอัดดูเหมือนกันตัวนี้ใหญ่กดหน้าดูเหมือนกันแต่เอ็มบอกแหกปากว่าจะเป็นโถมหรือเปล่าโถมบ้าที่ไหนกินสายลอยไม่เคยเห็นสิยังไม่เคยเห็นนะแต่เอ็มเดินซ้ายมาหน่อยหลุดกล้องแต่เอ็มเดินซ้ายหน่อยโอเควันนี้กิน2คันคู่เลยพี่ใหญ่กำลังจะเอาขึ้นแล้วตอนนี้แพนมาทางพี่ใหญ่ดูคันนะครับนี่สลับกันนะแรกคันโน้นมันอยู่ไกลได้ว่าสีลายนะครับได้ว่าสีลายนี่คันของผมเองแต่พี่ใหญ่อัดที่อัดมันวิ่งเข้าคันนี้แม่งวิ่งเข้าเองนะครับเหลือกเลยพี่ใหญ่อัดสุดๆเลยเดี๋ยวแพนภาพมาทางไต่เอ็มมั่งไต่เอ็มก็กำลังถืออัดอยู่เหมือนกันแต่เอ็มยังนิ่งๆอยู่นะครับคันนี้ประมาณเกือบแอคชั่นเต็มแอคชั่นเลยเนี่ยดูสิเนี่ยเพราะอันนี้สายไกลด้วยใช่ไหมแล้วครับแต่เอ็มมองแล้วมองอีกกำลังปั่นเลยเล่นนะเล่นเปล่าอยู่แล้วจะได้เข็ดไปคนไปไม่เข็ดหรอกแต่ว่าเดี๋ยวขอคืนเขาก่อนขอคืนเขาก่อนกลัวหลุดแล้วมันดีใจหน้าผมขอคืนเขาก่อนเอาดิเหมือนมีสายติดสายอะไรมาเส้นหนึ่งอะเร็วเช็คสายดิเช็คสายดูดิทางนี้ไม่มีสายกะแต่เอ็มเล่นอยู่ปื๊ดมาทางพี่ขุนบ้างพี่ขุนก็กำลังเอาขึ้นอยู่เหมือนกันอะไรเบรกกระเด้าอะเบรกมันกระเด้าไงสงสัยอยู่แล้วเพราะตั้ง3 เที่ยวแล้วยังมาเรือนี้3 เที่ยวแล้วละครับยังไม่ได้ไปล้างเลยอัดเต็มแอคชั่นเหมือนกันพี่ใหญ่แล้วทำมากระตุกเจอแล้วครับพี่ใหญ่ซ้ำพี่ใหญ่ซ้ำนะครับอันนี้คือพี่ใหญ่เน็บพี่ใหญ่มีเน็บเจ้าของเบ็ดนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมาทางสายทางตาเอ็มก็เต็มแอคชั่นอยู่เหมือนกันอันนี้อัดวิดีโอกันวันนี้ตอนนี้คือประมาณสัก10 โมงเช้าได้นะครับเป็นไงเวลามันวิ่งออกเสียงดังเพราะดีไหมลอกว้าวกระจายมันวิ่งเนี่ยคันนี้ยังไม่กล้าจับเลยเมื่อกี้นะเฟี้ยงหายไปนู่นแหละแล้วครับพี่ใหญ่ตะกัวเบ็ดชุดมันโยนทิ้งไปทิ้งแล้วแล้วมันมาถามว่ากูเสียอีกแล้วโดนแล้วครับลงเต็มแม็กไปแล้วครับแผนภาพมาทะเลฟ้านไก่ปุ๊บมาทางไต่เอ็มตอนนี้ไต่เอ็มขึ้นหัวเรือแล้วไต่เอ็มก็ยังเอาไม่ขึ้นเหมือนกันนะครับไม่มีใครอยู่เลยแล้วครับปุ๊บมาแล้วไต่เอ็มกำลังเอาขึ้นแล้วพอกิน2 ตัวคู่นะครับพวกลูกทัวร์ไม่กล้าเล่นเลยนะครับกลัวมันไม่ได้รอเลยพวกพยายามไม่กลัวมันสายมันจะเข้าตัวนี้เลยชิบหายเลยมันทดเยอะ
มันชดเยอะมันเบา พี่มาทางนี้เลยพี่ขุนพี่ขุน คราวแล้วเหมือนกัน จูงเอาไปงด มาจูงมาทางขวาเลยเพราะอะไรเพราะตรงนู้นเองมันเดี๋ยวมันไปบาดกัน จูงไปเลยจูงไปทางโน้นไปแล้วครับ เข้าท่านะคนจูงควายคนจูงปลาก ดหน้าดูเลยของไต่เอ็มว่ากดหน้าดูพี่ใหญ่ก็ค่อยๆลากมานะครับลาก เกียร์เสร็จแล้วเป็นตัวเดียวกัน ลาก เงา ลากมาแพรมาทางไต่เอ็มหน่อยนะครับเอาละครับ อันนี้มันเด้าใช่ไหมเมื่อกี้เราก็เด้ามั่ง ไต่เอ็มกำลังอัดอย่าง ทีแล้วเล่น สุดยอดเลยฮะ ตกลงนี้เป็นตกปลาเลยเพื่อน เอาละครับเป็นรายการเป็นการหนุกหนานไปเลยนะครับวันนี้คือเรามาเที่ยวทะเลนะครับผมมีการหย เมื่ อ อก กี้ ล้ ตักกระ อ เบือล้างก็ยังพริก มีการหยอกล้อกันนิดหน่อย เล็กน้อยถึงปานกลาง เห็นเอ็นรู้ว่า เห็นเอ็นแล้วทางพี่ใหญ่ทางพี่ใหญ่เห็นทางพี่ใหญ่เห็นเอ็นแล้ว ปล่อยด้วย เห็นทางพี่ใหญ่เห็นเอ็นแล้วนะครับ พี่ยอดสายหน้าดินน่ะน่าจะเกี่ยวอยู่เส้นนั้นน่ะเกี่ยวว่าไม่ได้มาเกี่ยว ไม่ถึง ไม่ถึง ละครับว่าโอเค ไม่ถึง ไปแล้วล่ะ เมื่อกี้มันทำท่าจะไป โอเคมาแล้วครับของพี่ใหญ่เราถึงยางมาแล้วเอาละครับเหนียวกันเต็มไปแต่เอ็มอย่าเพิ่งเอาขึ้นนะใจเย็นไว้ก่อนเดี๋ยวกำลังถ่ายของพี่ใหญ่อยู่ เห็นแต่สายมาแล้วครับคันนี่โค้งงวยมาเลยนะครับ โค้งมวยคุยงงกันเนี่ย ครับผม โอ้ แผนมาทางไต่เอ็มก็โค้งงวยอีกเหมือนกันครับดูสังเกตให้ดี นี่ตรงเดเลยทั้งแผนน่ะ โอ้ดูดิครับคันนี้โค้งงวย นี่เดี๋ยวโยนคันตามเลย ไต่เอ็มจะมีการโยนคันตามไปแล้วครับ ก็จะเป็นตัวเท่าขาตาเท่าถ้วย ยางแล้วจะเกิดสัญญาณอยู่แล้วอยากไปก็ไปอยากไปก็ไป ตัวไม่ได้เอาสายไปด้วย ยาง มาทางพี่ใหญ่เห็นยางหนังกระติกแล้วโอเค โคตรเหมือนโชมเลยเนี่ย คิดว่าน่าจะเป็นไอ้โฉมหนึ่งตัวนะครับแต่เอ็มว่าอย่างนั้น ไอ้เหี้ยแล้วไอ้บ้องไม่กินจริงๆอันเนี้ย คิดว่าจะเป็นไอ้โฉมหนึ่งตัวนะเดี๋ยวกลับมาทางแต่เอ็มบ้างดีว่าจะเป็นไอ้โฉมแล้วมั้งคันเนี้ย ไม่เป็นไอ้ซี ผมว่าจะเป็นดูคันดีครับโอ้โห เป็นไอเอ็มอัดอ่ะ เอ็มถอยหลังมาหน่อยได้ไหม มองไม่เห็น ถอยหลังมานิดนึงแน่มีการโบกไม้โบกมือ เอ็มเขาหันตูดให้แดดด้วยนะครับ แต่ให้ดูดอย่าไปเปิดให้ใครฟังนะจ๊ะเดี๋ยวออสอย่าไปเปิดให้ใครเขาฟังนะแต่ให้ดูดเนี่ย อย่าไปใช้ได้อีก นี่เดี๋ยวเที่ยวหน้าเดี๋ยวจะเอา ละครับ ไอ้โชคมาโชคมั่งหนักมือหน่อยโป๊ะเดียวเลยถ้าตีพลาดอย่างเมื่อวานก็โดนไข่อ่ะอะไรวะ แบตเอาหมดเหรอขึ้นแบบเนี้ย พี่ลบ เนี่ยขึ้นแบบเนี้ย เพิกเฉย ตามไปอันหนึ่ง แบตจะหมดนะแต่มันยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม ใช้ได้ โอเคมาแล้วนะครับของพี่ใหญ่มาแล้ว ไปแล้วเร็วเอ็ม ของเอ็มไล่ไปข้างหน้าแล้วนะครับ ไปคุยเลยแล้ว หัวไปหัวเรือแล้วหนึ่งคนตอนนี้เดี๋ยวเอาของพี่ใหญ่ขึ้นก่อนเอาละครับเอาของพี่ใหญ่ขึ้นก่อน เนี่ยของมือ ปื๊ด ไปนู่นก่อน ซีลายคันติก้านะครับอันเนี้ย ใส่เมยโต ไหน สายใหม่กิ๊กเลยลงมา กาละคัง สายใหม่เลยนะครับ อันนี้กาละคังเบอร์35สุดๆนะครับ กาละคังของไทยเนี่ยแน่นอนมาแล้วครับ เห็นตัวแล้ว เห็นตัวแล้วนะครับ เห็นตัวแล้วเห็นตัวกันแล้วนะครับ เห็นตัวลำไรโน่น ไฟลำรวยเว้ย โน่นพอฟื้นเนี่ยคนเล็กฟื้นเนี่ยมันใช้ได้เลยนะเอาไปกันอีกแล้วนะครับ ไปไม่เยอะเท่าไหร่ประมาณ5 เมตร 10 เมตรนะครับโอเคเห็นน้ำกับฟ้าจริงๆมาที่นี้คลื่นสวยมาก โทษเว้ย
คันเขาแต่คนเล่นคนละคน คนเล่นคนโดนนะครับเจ้าของคันโดนนะครับ ผมว่าคราวที่แล้ว เจ้าของคันทำของเขาหลุดไปเขาเลยเอาคืนนะครับ ขอโทษดูซะ ดู ต้องมี7-8นะ แล้วครับนี่ดูมันแหกปากดังๆเงี้ยถึงจะมันลอกอะป๊าดชอบเสียงดังไงคน แกไปแล้วดิต่างคนต่างลำนู้นยังมองลำนี้อยู่3 ทีนะครับ ได้ตัวเดียวไอ้คันนี้2 ทีได้ตัวหนึ่งเห็นตัวกันจะแล้วนะครับเดียวนะครับโดนแล้วเดียวนะครับมีก๊อกนะครับมีก๊อกไม่ยอมนะครับไม่ยอมเห็น ยิ้ม ตัว หน้ากระติกมาดินี่ตาแตก นะครับเห็นตัวแล้ว มีปืนอะไรนี่หน้ากระติก เห็นตัวแล้วโดนแล้วครับชอบมาให้โอ้โห มาขอเจ้าของภาพแอคชั่นหน่อย ของฝากโอ้โห ทีหน่อย